ดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rock You ครับรายการที่ทำให้การเล่นดนตรีกันได้ง่ายๆครับวันนี้อยู่กับผมนะครับวินจาก Wonder Kings นะครับผมก็หยิบเบสเพลงที่สนใจมาเหมือนเดิมครับวันนี้เป็นเพลงของ Green Day ครับชื่อเพลงว่า Long View ฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเล่นยังไงนะครับขั้นแรกนะครับเพลงนี้นะฮะเราต้องจูนสายก่อนครับให้มันต่ำลงครึ่งเสียงนะฮะก็คือสายบนเนี่ยฮะเป็น E ใช่ไหมครับก็เป็น E flat ตั้งใหม่ A ก็เป็น A flat D ก็เป็น D flat นะครับ G ก็เป็น G flat ก็เพื่อว่าวงนี้ตั้งไว้เพื่อเรนเสียงของนักร้องนะฮะมันจะเหมาะกับเขาอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็เพื่อให้สายมันต่ำหนักแน่นขึ้นนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะวิธีเล่นนะครับง่ายๆมากครับมีแค่2คอร์ดครับจำไว้นะฮะก็คือคอร์ดแรกคอร์ด E ครับถือว่าเป็นคอร์ด E นะฮะไม่จะดรอปแล้วE และคอร์ด D ครับวิธีเล่นก็คือคอร์ด E เราจะเล่นอย่างนี้ฮะอยู่ดีโน้ต4ตัวนะฮะตัวแรกคือเฟสที่7สายที่3นะครับผมต่อด้วยตัวนี้ฮะเฟสที่9ครับสายที่2และต่อด้วยเฟสที่7สายที่2สุดท้ายลงมาเฟส1ฮะเฟสที่6สาย2ก็จะเป็นอันที่2ครับคอร์ด D ฮะคอร์ด D เล่น3ตัวให้นั้นครับ1 2 3สุดท้ายบนตัวเองฮะจะเป็น4ครั้งรวมกันนะฮะรอบสุดท้ายฮะเป็นคอร์ด D เหมือนเดิมแต่ว่าเล่นไม่เหมือนเดิมก็คือเล่นอย่างนี้ฮะเขาจะดีด2สายฮะเป็นคู่เสียงนะฮะก็คือดีดตรงนี้ก่อนครับเรากดที่เฟสที่9ครับสายที่1นะฮะเสร็จแล้วดีด2สายพร้อมกันจะเป็นดีดสาย D เนี่ยเสียงเปล่าฮะสี่ครั้งนะครับรวมกันครับรับมือเบสนะฮะก็ใช้ปิกก็ได้ใช้นิ้วก็ได้ก็แล้วแต่เรานะฮะเพลงนี้ไม่ยากฮะแต่ว่าน่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะฮะสนใจจะเรียนเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดนะครับก็ติดตามได้นะครับทาง Rock Academy หรือว่า Rock You นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ